ใช้ลูกประคำฝึกสติอย่างไรให้ได้ผลดี สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จะมาพูดในหัวข้อเรื่อง ใช้ลูกประคำฝึกสติอย่างไรให้ได้ผลดี ในทางพุทธศาสนา การฝึกสติเป็นหัวใจสำคัญที่สุด เพราะสติคือความระลึกรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ ถ้าเรามีสติ เราจะไม่เผลอหลงไปตามความคิด ไม่ถูกอารมณ์และกิเลสครอบงำ การใช้ลูกประคำก็เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่ง ที่ช่วยให้เรามีสติรู้สึกตัวได้ต่อเนื่อง และเหมาะสำหรับคนที่ไม่สามารถฝึกสติอยู่กับลมหายใจได้ 1. จุดประสงค์ของการใช้ลูกประคำ ลูกประคำไม่ใช่ของศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่เครื่องรางของขลัง แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้จิตของเรามีที่ยึด มีที่กำหนด เวลาฝึกสติ การสัมผัสลูกประคำแต่ละเม็ดจะช่วยให้จิตไม่ล่องลอยไปไกล ทำให้สติของเราผูกกับกาย และรู้สึกตัวได้ต่อเนื่องยาวนาน 2. วิธีการใช้ลูกประคำ การใช้ลูกประคำมีหลายวิธี แต่หลักการสำคัญคือ ต้องรู้สึกตัวขณะสัมผัสลูกประคำ ให้เรานั่งหรือนอน หรือแม้แต่เดินก็ได้ ถือประคำไว้ในมือ เวลาที่นิ้วสัมผัสลูกประคำแต่ละเม็ด ให้รู้สึกตัวชัดๆว่ากำลังสัมผัส อาจภาวนาสั้นๆประกอบไปด้วยเช่น พุทโธ หรือนะโมพุทธายะ หรือแค่รู้ว่าสัมผัส เท่านี้ก็เพียงพอแล้ว เวลาขยับไปแต่ละเม็ด ก็เหมือนเป็นการกำหนดว่าขณะนี้เรายังมีสติอยู่ เช่น เมื่อเลื่อนลูกประคำ1 เม็ด ก็รู้ว่ากำลังเลื่อน รู้สึกที่นิ้ว รู้สึกที่กาย เท่านี้ก็เพียงพอแล้ว 3. ประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการใช้ลูกประคำ ช่วยผูกจิตให้อยู่กับปัจจุบันขณะ จิตไม่ล่องลอย เพราะมีสิ่งให้รับรู้ตลอดเวลา สร้างความต่อเนื่องของสติ ลูกประคำแต่ละเม็ดเปรียบเหมือนเครื่องเตือนสติว่าเรายังไม่เผลอ ทำให้ใจสงบ เพราะจิตไม่คิดฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่น ง่ายต่อผู้เริ่มต้นโดยเฉพาะคนที่นั่งสมาธิแล้ว สติยังไม่ตั้งมั่น และยังไม่รู้ทันความคิด 4. การเจริญสติจนเกิดปัญญา เมื่อเราฝึกใช้ลูกประคำจนสติตั้งมั่น จิตก็จะค่อยๆสงบ เกิดความสว่าง เกิดการรู้ตัวอย่างต่อเนื่อง พอจิตมีกำลังมากขึ้น เราจะเริ่มเห็นความคิดและเห็นความจริงว่า ความคิดเกิดขึ้น แล้วก็ดับไป อารมณ์ที่มากับความคิดก็เกิดแล้วก็ดับไป แม้แต่ความรู้สึกที่นิ้วสัมผัสลูกประคำก็ไม่คงที่ สักพักก็เปลี่ยน นี่เองคือการเกิดปัญญาที่เห็นตามความเป็นจริง เห็นความไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตน ถ้าเราฝึกบ่อยๆ จะคลายความยึดมั่นถือมั่น จิตใจเป็นอิสระมากขึ้น 5. ตัวอย่างเปรียบเทียบ การใช้ลูกประคำก็เหมือนเด็กหัดเดินต้องอาศัยไม้เท้า พอแข็งแรงแล้วก็เดินได้เองโดยไม่ต้องเกาะ ฉันใดฉันนั้น เมื่อเราใช้ลูกประคำจนสติมีกำลังแล้ว ต่อไปแม้ไม่มีลูกประคำ เราก็ยังสามารถมีสติรู้กายรู้ใจได้ตลอดเวลา สรุปว่า ลูกประคำไม่ใช่ของขลัง แต่เป็นเครื่องเตือนสติ ถ้าเราใช้ให้ถูกวิธี ก็จะช่วยให้มีสติรับรู้ที่กายต่อเนื่อง จิตใจสงบ เกิดสมาธิ และต่อไปก็เกิดปัญญาเห็นความจริงของกายและใจ การฝึกเช่นนี้แหละ คือการภาวนาที่ถูกต้องที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ตามแนวทางของพระพุทธเจ้า ธรรมะสั้นๆฝากไว้ว่า ลูกประคำเป็นเพียงเครื่องช่วยเตือน แต่สติที่แท้จริงอยู่ที่ใจเรา ถ้าเราฝึกบ่อยๆ วันหนึ่ง เราจะไม่ต้องพึ่งลูกประคำอีกต่อไป แต่จะมีสติรู้สึกตัวได้ทุกลมหายใจ ขอทุกท่านเจริญในธรรมครับ สาธุ